มื่อเทคโนโลยีเข้ามามีบทบาทในทุกมิติของชีวิตตั้งแต่เกิดเรียนทำงานเรียกได้ว่าอยู่ในทุกช่วงวัยของชีวิตร้านไอทีจึงกลายเป็นหนึ่งในธุรกิจที่ยังมีความต้องการต่อเนื่องแม้จะมีการแข่งขันสูงแต่ก็ยังเปิดโอกาสให้ผู้ที่มีใจรักด้านเทคโนโลยีได้เริ่มต้นธุรกิจของตัวเองและสร้างรายได้จากความรู้และความชอบส่วนตัวได้อย่างมั่นคงการเปิดร้านไอทีในปัจจุบันสามารถทำได้หลายรูปแบบไม่ว่าจะเป็นร้านขายอุปกรณ์ไอทีเช่นเมาส์คีย์บอร์ดหูฟังฮาร์ดดิสก์ร้านซ่อมคอมพิวเตอร์หรือโน้ตบุ๊กหรือร้านประกอบคอมตามสเปคลูกค้าบางคนอาจรวมบริการขายออนไลน์ควบคู่ไปด้วยเพื่อขยายฐานลูกค้าให้กว้างขึ้นสิ่งสำคัญของการเปิดร้านไอทีคือเข้าใจตลาดและพฤติกรรมของลูกค้าเช่นกลุ่มเกมเมอร์นักเรียนคนทำงานหรือองค์กรการเลือกสินค้าให้ตรงกลุ่มจึงเป็นหัวใจหลักของความสำเร็จรวมถึงการให้บริการหลังการขายที่ดีและความน่าเชื่อถือในคุณภาพของสินค้าคำแนะนำเริ่มจากสิ่งที่ถนัดและรู้จริงถ้าคุณเก่งเรื่องประกอบคอมก็เริ่มจากบริการประกอบคอมก่อนแล้วค่อยต่อยอดศึกษาตลาดและวางแผนให้รอบคอบสำรวจความต้องการในพื้นที่เช่นร้านไอทีในชุมชนหรือโซนใกล้โรงเรียนมหาวิทยาลัยควบรวมออนไลน์กับหน้าร้านเปิดร้านบนแพลตฟอร์มออนไลน์เช่น Shopee Lazada หรือ Facebook Marketplace เพื่อเพิ่มยอดขายบริการคือหัวใจซ่อมเร็วให้คำแนะนำดีมีความรับผิดชอบจะทำให้ลูกค้ากลับมาใช้บริการซ้ำอัปเดตความรู้ตลอดเวลาเทคโนโลยีเปลี่ยนแปลงเร็วต้องตามทันไม่ว่าจะเป็นอุปกรณ์ใหม่ๆหรือเทรนด์ตลาดข้อดีของการเปิดร้านไอทีตลาดยังมีความต้องการสูงอุปกรณ์ไอทีเป็นของจำเป็นในชีวิตประจำวันไม่ว่าจะใช้เรียนทำงานเล่นเกมหรือทำธุรกิจจึงมีฐานลูกค้าหลากหลายใช้ความรู้เฉพาะทางสร้างรายได้ถ้าคุณมีทักษะเช่นประกอบคอมซ่อมเครื่องหรือติดตั้งอุปกรณ์ไอทีจะสามารถสร้างมูลค่าเพิ่มจากความรู้ได้ทันทีเริ่มต้นได้ด้วยทุนไม่สูงมากสามารถเริ่มจากร้านเล็กๆหรือเปิดออนไลน์ก่อนเพื่อทดลองตลาดไม่จำเป็นต้องมีหน้าร้านขนาดใหญ่ตั้งแต่แรกขยายธุรกิจได้หลายทางสามารถต่อยอดได้เช่นขายออนไลน์บริการซ่อมถึงบ้านขายอุปกรณ์เกมมิ่งหรือติดตั้งระบบเน็ตเวิร์กในองค์กรสร้างฐานลูกค้าประจำได้ง่ายหากมีบริการดีมีความน่าเชื่อถือลูกค้ามักจะกลับมาใช้บริการซ้ำและแนะนำคนรู้จักความเสี่ยงของการเปิดร้านไอทีการแข่งขันสูงมีร้านออนไลน์และร้านค้าปลีกมากมายโดยเฉพาะแพลตฟอร์มใหญ่ที่ขายในราคาถูกอาจต้องแข่งขันกันที่บริการและความไว้วางใจสินค้าเทคโนโลยีเปลี่ยนแปลงเร็วสินค้าไอทีบางอย่างตกเทรนด์ไวหากสต็อกสินค้าผิดหรือวางแผนไม่ดีอาจขาดทุนจากของค้างสต็อกต้นทุนอะไหล่หรือสินค้าบางชนิดค่อนข้างสูงหากบริหารเงินไม่ดีอาจทำให้ทุนจมหรือขาดสภาพคล่องต้องมีความรู้จริงและตามเทคโนโลยีให้ทันหากไม่มีพื้นฐานด้านไอทีจริงอาจตอบคำถามลูกค้าไม่ได้หรือซ่อมงานผิดพลาดทำให้เสียความน่าเชื่อถือปัญหาจากลูกค้าและการรับประกันสินค้าอาจเจอลูกค้าร้องเรียนเคลมสินค้าหรือขอคืนเงินต้องมีระบบการรับประกันที่ชัดเจนและการบริการที่มืออาชีพการเปิดร้านไอทีไม่ใช่เรื่องไกลตัวหากคุณมีใจรักด้านเทคโนโลยีและพร้อมจะเรียนรู้อาชีพนี้สามารถสร้างรายได้ที่มั่นคงและต่อยอดไปสู่ธุรกิจขนาดใหญ่ได้ในอนาคตไม่ว่าจะเริ่มจากร้านเล็กๆในบ้านหรือหน้าร้านในห้างสำคัญคือเริ่มลงมือและให้บริการด้วยความจริงใจแล้วร้านไอทีของคุณก็จะโตได้อย่างยั่งยืนในยุคดิจิทัล